สวัสดีเด็กๆวันนี้ครูจะมาประกาศคะแนนสอบนะคนแรกลูลิเธอได้10 เต็ม 10ค่ะขอบคุณค่ะส่วนแจ็คกับเรเชลเธอสอบวิชาฉันได้0อีกแล้วนะไม่จริงครูทำไมหนูได้0อีกแล้วหนูตั้งใจเรียนมากเลยนะตั้งใจเรียนอะไรฉันเห็นเธอนั่งคุยกับแจ็คทั้งคาบหลับในคาบฉันอีกเนี่ยถ้าเกิดว่าเธอตั้งใจเรียนนะฉันจะให้คะแนนพิเศษเธอ1 คะแนนแต่เธอไม่ตั้งใจเรียนเด็กๆวันนี้ครูจะมาสอนเรื่ององค์ประกอบของคลื่นกลนะองค์ประกอบของคลื่นกลหลักๆเนี่ยมันก็จะมีสันคลื่นท้องคลื่นแอมพลิจูดแล้วก็แลมด้าอันแรกสันคลื่นเนี่ยมันก็คืออันที่อยู่ข้างบนเห็นไหมต่อมาคือท้องคลื่นมันก็จะเป็นอันที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ต่อไปเป็นแอมพลิจูดเนี่ยมันคือระยะจากเส้นปกติไปจนถึงสันคลื่นแล้วก็ระยะจากเส้นปกติไปจนถึงท้องคลื่นนะอีกอันนึงก็คือแลมด้าหรือว่าความยาวคลื่นแลมด้าเนี่ยมันดูได้3แบบนะคือจากสันคลื่นไปสันคลื่นท้องคลื่นไปท้องคลื่นแล้วก็อีกอันนึงคือ1 ลูกคลื่นซึ่ง1 ลูกคลื่นเนี่ยเด็กๆก็ดูให้จินตนาการว่าเป็นขนมครกนะขนมครกเนี่ยมันจะมี2 ฝาใช่ไหมก็ดูเลยเนี่ยข้างบนอันนึงก็เป็นขนมครกฝาหนึ่งข้างล่างอีกอันนึงก็เป็นขนมครกอีกฝารวมกันเนี่ยเป็นขนมครกคู่หนึ่งก็จะเป็น1 แลมด้านะต่อไปความถี่เนี่ยก็คือ1 วิหมุนได้กี่รอบหน่วยก็จะเป็นเฮิร์ตโอเคครูสอนเสร็จแล้วเดี๋ยวคาบหน้าจะมีสอบนะไปอ่านกันมาด้วยลูลิพรุ่งนี้ก็สอบแล้วเธอมาช่วยติวเรากับแจ็คให้หน่อยได้ไหมเรเชลเราไม่ว่างเลยเราต้องไปช่วยแม่ขายของตอนเย็นน่ะอย่างนี้นี่เองงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากับเรเชลไปอ่านกันเองก่อนก็ได้สู้ๆนะแจ็คเรารู้ว่าเธอทำได้เด็กๆไปจะเริ่มทำข้อสอบแล้วไปแยกโต๊ะไปโหข้อสอบง่ายมากเหมือนกับพี่อ่านเมื่อวานเด๊ะเลยทำไมข้อสอบยากแบบนี้ล่ะทำไม่ได้สักข้อเลยนี่เรเชลเรากลับบ้านด้วยกันเปล่าเราก็อยากกลับนะแจ๊คแต่ว่าเราไม่ว่างเลยเดี๋ยวเราจะรีบไปช่วยแม่ขายของแล้วงั้นไม่เป็นไรงั้นกลับบ้านดีๆนะเรากับเรเชลกลับก่อนกลับบ้านก่อนนะลูลีบ๊ายบายทุกคนนี่เรเชลฉันทำข้อสอบได้จริงๆนะง่ายมากอ่ะจริงเหรอแจ็คโมหรือเปล่าระดับนี้ไม่มีโมนะครับเด็กๆวันนี้จะมาบอกคะแนนสอบนะคนแรกลูลิได้9 เต็ม 10คนต่อไปเรเชลเธอนี่ได้0 วิชาฉันอีกแล้วนะขนาดง่ายขนาดนี้นะเธอยังได้0อีกเป็นไปไม่ได้ครูหนูตั้งใจเรียนวิชานี้มากเลยนะตั้งใจเรียนอะไรทำไมยังได้0อีกนะไม่ดูเพื่อนเธอนะดูแจ็ควันนี้เขาสอบได้10 เต็ม 10นะอย่ามีวาสนาได้9บ้างจังเดี๋ยวฉันสอนพรุ่งนี้เธอจะได้ไปสอบผ่านสักทีนายนี่มันพ่อพาที่จริงเลยขอบคุณนะแจ๊คนั่นมาขนมครกนี่นะจริงด้วยนี่เรเชลเธอจำที่ครูธันวาสอนได้หรือเปล่าครูธันวาสอนว่าอะไรเกี่ยวกับขนมครกเหรอก็นี่ไงขนมครกกับแลมด้าเธอดูนะขนมครกเนี่ยมันมี2 ฝาใช่ไหมฝาหนึ่งมันก็คือแลมด้าส่วน2หรือว่าครึ่งแลมด้าส่วนขนมครกคู่หนึ่งเนี่ยมันก็คือ1 แลมด้าไงฉันเข้าใจแล้วแบบนี้นี่เองเก่งมากเด็กๆข้ามนี้เดี๋ยวครูจะให้เรเชลสอบซ่อมนะส่วนแจ็คกับลูลี่เธอไปรอข้างนอกก่อนครูจะมาประกาศคะแนนเรเชลนะเก่งมากเธอสอบผ่านแล้วจริงไหมครูจริงสิเธอนี่ไปอ่านมาจากไหนเนี่ยเรื่องนี้ทำข้อสอบถูกทุกข้อเลยแต่เสียดายที่เธอสอบตกไม่งั้นเธอก็ได้เต็มเป็นแล้วเนี่ยนี่หนูแก้ได้เต็มเลยเหรอคะใช่นะสิเย้